สวัสดีครับใครๆก็เข้าครัวนะครับกับผมเชฟก๊อตวันนี้มีเมนูปลาแซลมอนย่างซอสมะนาวมาฝากคุณผู้ชมนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมพร้อมๆกันเลยครับสำหรับส่วนผสมเมนูปลาแซลมอนย่างซอสมะนาวนะครับอย่างแรกคือปลาแซลมอนครับใช้ส่วนไหนก็ได้สำหรับผักรวมนะครับที่จะใช้ก็สามารถใช้ได้หลากหลายนะครับส่วนวันนี้ที่จะใช้ก็มีหอมใหญ่พริกยักษ์แดงแครอทแล้วก็บัสเซลสปราวต์แต่ถ้าไม่สะดวกที่จะหาตามนี้นะครับสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่ต้องการเลยส่วนผสมต่อมานะครับขอเรียกว่าเป็นซอสพาสลีย์ละกันนะครับตัวนี้ใช้สำหรับเพิ่มสีสันนะครับในการคลุกกับผักก่อนที่จะย่างผมใช้ใบพาสลีย์นะครับกระเทียมแล้วก็น้ำมันพืชปั่นรวมกันนะครับก็จะได้กลิ่นที่ค่อนข้างหอมนะครับแล้วก็สีเขียวที่สวยงามต่อมาเป็นมะนาวเหลืองนะครับจะใช้เป็นมะนาวเขียวก็ได้นะครับไวน์ขาวครับผมส่วนผสมต่อมานะครับเนยหรือมาการีนนะครับน้ำมันพืชกระเทียมทุบครับผมพริกไทยแล้วสุดท้ายคือเกลือครับเดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยครับครับคุณผู้ชมสำหรับเมนูแซลมอนย่างซอสมะนาวนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับก็จะทำการย่างปลาแซลมอนก่อนนะครับการย่างปลาแซลมอนผมจะย่างในกระทะนะครับใช้น้ำมันไม่เยอะนะครับผมแค่พอประมาณนะครับวิธีการย่างปลาแซลมอนนะครับง่ายมากเลยให้กระทะร้อนนะครับในอุณหภูมิปานกลางนะครับเพื่อไม่ให้เนื้อปลาไหม้หรือว่าสุกจนเกินไปนะครับการย่างหรือการทอดปลาที่ดีนะครับควรจะให้สุกนะครับทีละด้านนะครับอย่ากลับไปกลับมาเพราะว่าเนื้อปลาเนี่ยอาจจะแตกหรือหักได้นะครับตอนนี้กระทะเริ่มจะร้อนแล้วนะครับผมใส่น้ำมันแล้วนะครับผมก็จะปรุงนะครับเนื้อปลาด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยครับผมเมื่อพร้อมแล้วนะครับก็ค่อยๆวางนะครับเนื้อปลาลงไปเมื่อใส่ปลาไปแล้วนะครับก็ลองเขย่ากระทะดูนิดนึงนะครับเพื่อให้มั่นใจว่าเนื้อปลาเนี่ยไม่ได้ติดกับกระทะนะครับเราจะย่างให้เขาสุกทีละด้านนะครับโดยใช้เวลาประมาณสัก 1-2 นาทีนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับผมครับคุณผู้ชมเมื่อปลาเราเริ่มจะได้แล้วนะครับผมก็จะใส่เนยไปเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ได้สีแล้วก็กลิ่นที่ดีขึ้นนะครับผมหลังจากที่ใส่เนยแล้วนะครับผมก็จะปิดไฟนะครับแล้วก็จะพักปลาเอาไว้ต่อมานะครับเราจะไปทำในส่วนของผักย่างกันครับในส่วนของผักย่างนะครับผมจะใช้กระทะใบเดิมนะครับที่เราทอดปลาหรือว่าย่างปลาเมื่อกี้นะครับผมจะค่อยๆย่างผักไปเรื่อยๆนะครับโดยใช้เวลาประมาณสักข้างละ 2-3 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากที่ย่างผักเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงครับผมครับเมื่อเราค่อยๆย่างผักไปเรื่อยๆนะครับผักก็จะเริ่มสุกทีละด้านนะครับเราก็จะมาเริ่มโรยเกลือนะครับแล้วก็พริกไทยครับผมจากนั้นนะครับก็จะค่อยๆกลับด้านผักนะครับสังเกตดูว่าตัวผักเนี่ยจะมีความเหลืองนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นหอมนะครับขึ้นมา ห
เคครับผมก็จะค่อยๆย่างผักอีกด้านหนึ่งประมาณ 2-3 นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราก็จะนำผักกับปลาที่ได้เนี่ยพักเอาไว้แล้วก็จะเริ่มทำในส่วนของตัวซอสกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าซอสของเราจะทำยังไงสำหรับซอสเนยนะครับของเราก็จะมาเริ่มจากการใส่น้ำมันนะครับกระทะใบนี้ยังเป็นกระทะใบเดิมนะครับที่เราใช้ย่างปลาย่างผักนะครับหลังจากใส่น้ำมันแล้วนะครับก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับผมจะผัดให้กระเทียมเริ่มหอมนะครับผมต้องระวังไม่ให้ไหม้นะครับซอสตัวนี้จะรสชาติค่อนข้างเบานะครับจะมีส่วนผสมของกระเทียมนะครับไวน์ขาวเนยแล้วก็เลมอนเท่านั้นเองนะครับปรุงรสเล็กน้อยด้วยเกลือและพริกไทยครับผมหลังจากที่กระเทียมนะครับเริ่มที่จะมีสีออกทองๆนะครับผมก็จะใส่ไวน์ขาวลงไปจากนั้นนะครับก็จะใส่เนยนะครับหลังจากใส่เนยนะครับผมก็จะปรุงรสเล็กน้อยนะครับด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยครับผมแล้วสุดท้ายนะครับก่อนที่จะปิดไฟนะครับผมก็จะบีบน้ำมะนาวลงไปนะครับตอนนี้ซอสของเราก็ได้แล้วนะครับผมก็จะปิดไฟแล้วก็จะนำส่วนประกอบทั้งหมดนะครับมาจัดจานรวมกันครับในขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะจัดจานกันนะครับผมก็จะนำผักย่างที่ได้นะครับมาผสมกับส่วนผสมที่เราเตรียมเอาไว้นะครับส่วนผสมนี้ก็คือซอสพาร์สลีย์ของเรานะครับซอสตัวนี้จะช่วยให้ผักย่างของเรามีรสชาติแล้วก็กลิ่นนะครับที่แรงยิ่งขึ้นนะครับอีกทั้งยังช่วยเพิ่มสีให้ด้วยนะครับผมเมื่อคลุกเสร็จแล้วนะครับผมก็จะนำมาจัดจานครับต่อมานะครับก็จะเป็นปลาแซลมอนของเรานะครับและสุดท้ายก็เป็นซอสครับผมสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ต้องการรสชาติเปรี้ยวนะครับก็สามารถที่จะเสิร์ฟเจ้าปลาแซลมอนนี้นะครับคู่กับมะนาวได้นะครับเท่านี้ก็เป็นเสร็จแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้ก็ทำได้ง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นเมนูหนึ่งที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพด้วยนะครับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่ต้องการรายละเอียดของเมนูและสูตรอาหารสามารถที่จะเข้าชมได้ที่ foodtravel.tv สำหรับวันนี้ผมเชฟก๊อตต้องลาก่อนสวัสดีครับ